ดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้รายการของเรานักศึกษาเล่าเรื่องเย้วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องยาฆ่าแมลงที่พบในเนื้อสัตว์แปรรูปใช่ค่ะยาฆ่าแมลงที่พบในเนื้อสัตว์แปรรูปสาเหตุนะคะก็เนื่องจากว่าแหล่งน้ำค่ะแหล่งน้ำเนี่ยปนเปื้อนยาฆ่าแมลงอย่างที่สองนะรู้ไหมอะไรหรอผู้ผลิตค่ะอย่างเช่นเวลาปลาเนี่ยเป็นตากแดดอยู่ใช่ไหมแล้วผู้ผลิตก็เผลอเอายาฆ่าแมลงเนี่ยไปฉีดพ่นก็ตกค้างอยู่ในปลาไม่เผลอหรือตั้งใจเนี่ยตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ทีนี้เป็นการตกค้างที่แทบจะเรียกว่าโดยตรงและอย่างที่3คือพ่อค้าแม่ค้านี่แหละเวลาอยู่ตามร้านค้าเวลามีแมงวันมากๆเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยอยากจะเข้าใช่ไหมก็ไม่ค่อยอยากจะทานใช่ฉันเหมือนก็ชอบคนหนึ่งเลยแหละเหมือนสกปรกมากแต่รู้ไหมว่าบางทีเนี่ยการที่แมลงวันไม่ตอมเพราะว่าอาหารชนิดนั้นมียาฆ่าแมลงน่ากลัวนะจริงดิจริงที่แม่ซื้อมากินทุกวันนี้ฉันกินยาฆ่าแมลงเหรอเนี่ยอาจจะมีก็ได้แย่มากแล้วทีนี้นะยาฆ่าแมลงเนี่ยแต่จริงๆนะพวกยาฆ่าแมลงที่พบในเนื้อสัตว์แปรรูปก็มีไม่กี่ชนิดอย่างตามข้อมูลที่เรามีนะชนิดแรกเนี่ยก็จะเป็นยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตมันเป็นยังไงหรอออร์แกโนฟอสเฟตเนี่ยก็คือว่ามันจะมีการรวมตัวกับเอนไซม์แล้วก็เกิดไปสะสมในหัวใจแล้วก็ประมาณแบบว่าติดต่อทางปลายประสาทอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นเชียวใช่แล้วเนี่ยพอมีมากๆเข้าร่างกายนะก็จะเกิดอาการเกร็งกระตุกแล้วสุดท้ายนะก็คือถ้ามีการสะสมมากๆมันจะเข้มข้นจนสามารถทำให้เราเป็นอัมพาตรุนแรงเนาะเนาะใช่แล้วอย่างที่2นะที่เราพบก็คือกลุ่มคอร์ดิเนตเตทไฮโดรคาร์บอนพูดถูกวะเนี่ยถูกนี่ไงตามสคริปต์โอเคส่วนใหญ่เนี่ยยาฆ่าแมลงฤทธิ์มันจะคล้ายๆกันอยู่ที่ความหนาแน่นและเข้มข้นของตัวแต่ละชนิดนั้นซึ่งที่มีอาการก็คือสะสมมากๆถึงเกิดอาการก็จะเป็นตัวนี้อย่างที่2เนี่ยนะจะพบในอาการเนี่ยจะเกี่ยวกับการหายใจระบบการหายใจไตหน้าซีดโรคโลหิตจางเป็นหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ยังไม่ถึงขั้นนั้นเนี่ยและสุดท้ายนะอาจจะเกิดอาการประสาทหลอนอาจจะมีภาพหลอนด้วยซึ่งก็เป็นอันตรายอย่างมากเลยไม่น่าเชื่อเลยเนาะใช่แล้วยังไม่พอมีอีกจริงดิมีเยอะมากอย่างที่3เป็นยาฆ่าแมลงคาบาเมดโอเคเคยได้ยินอยู่อันเนี้ยมันคืออะไรมันก็คืออะไรสักอย่างอะเธอเขาพูดไม่ได้นี่กว่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอยากรู้โอเคก็คือจะมีอาการวิงเวียนมึนงงเคยโดนยาฆ่าแมลงแล้ววิงเวียนเวลาเราฉีดยาฆ่าแมลงเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในที่นั้นประมาณนั้นเลยแล้วก็จะมีอาการแบบตามัวแน่นหน้าอกแล้วก็แบบมีอาการกระตุกเป็นตะคริวแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆมีน้ำลายหายใจลำบากชักสลบชีพจรตายเลยรู้สึกว่าจะน่ากลัวมากเลยนะที่เล่ามาเนี่ยน่ากลัวทุกอย่างยาฆ่าแมลงถือว่าเป็นอันตรายต่อระบบร่างกายของเรามากฉันแล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าอันตรายจากการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนยาฆ่าแมลงเนี่ยพวกเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลายเนี่ยมันมีพิษรุนแรงกับเรามากเลยนะฉันไปศึกษาค้นคว้าจากเน็ตมาปริ้นมาเป็นปื้ดไม่สามารถอ่านได้แน่นมากถูกต้องเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะคะก็คือว่าอาการแรกเลยเธอจนระวังไว้มีหรือเปล่ายังไม่แน่ใจก็คืออาการพิษแบบเฉียบพลันคืออาการพิษแบบเฉียบพลันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบกันที่กล้ามเนื้อเลี่ยมหัวใจนะเราจะทำให้เรามีอาการเบื่ออาหารมากคลื่นไส้อาเจียนท้องเดินน้ำตาไหลเหงื่อออกแล้วก็หัวใจเต้นช้าม่านตาหลีอุจจาระปัสสาวะไม่สามารถกั้นอยู่เลยเธอเยอะมากยังไม่หมดยังมีอาการเกร็งของหลอดลมมีเสมหะมากอันนี้คือเฉียบพลันนะแบบเป็นขึ้นมาทันทีนี่ขนาดเฉียบพลันนะเนี่ยแล้วมีระยะยาวหรือเปล่าเนี่ยมันยังมีอีกสิในอาการเฉียบพลันไม่จบอีกเหรอยังมีอีกเยอะก็คือว่าอาการที่2จะมีอาการทางสมองเนื่องจากความผิดปกติของระบบประสาทมันเยอะจะมากจนฉันพูดปนกันไปหมดประสาทส่วนกลางนะคือว่าพอมันผิดปกติปุ๊บเราก็จะมีความมึนงงปวดศีรษะมีอาการหนักมากก็คือแบบเธออาจจะสลบไปได้เลยประมาณนี้น่ากลัวมากน่ากลัวจงระวังไว้เพราะว่าเธอกินเยอะนะดูจากหุ่นยังไงแล้วยังมีอีกนะผู้ป่วยที่มีอาการแบบเฉียบพลันเนี้ยอาจตายได้นะเธอถ้าเป็นแบบเฉียบพลันขึ้นมานี่น่ากลัวจริงๆน่ากลัวสิก็เพราะว่าการหายใจมันล้มเหลวไงเวลาเรากินเข้าไปกินสารพิษเข้าไปเรื่อยๆระบบหายใจเราแย่ใช่ไหมตายเลยเธออย่าได้อยู่
เพราะฉะนั้นเวลากินอะไรระวังให้ดีนะรู้ไหม ต้องระวังนะเนี่ย อาการที่2นะก็คืออาการพิษระยะยาวอันนี้หนักเพราะว่ามันต้องสะสมไง แย่กว่าอีกเหรอ ถูกต้องมันต้องสะสมคือสารพิษบางชนิดในอาหารนะที่มันมียาฆ่าแมลงปนเปื้อนเนี่ยอาจก่อให้เกิดพิษในระบบประสาทแหมไม่ว่าจะเฉียบพลันหรือยาวนี่เป็นที่ระบบประสาทเราเสมอเลยอ่ะมันก็จะเริ่มที่ปลายประสาทส่วนขาก่อนเลยขาเราเนี่ยเดินโซเซกล้ามเนื้ออ่อนเพลียเมื่อรุนแรงมากขึ้นนะมันก็จะเป็นที่แขนด้วยเผลอๆอาจจะทำให้เราอ่ะเป็นอัมพาตหรืออาจจะถึงอันตรายถึงแก่ชีวิตก็ได้โอ้โหเป็นไงอันตรายไหมล่ะมากมากใช่ไหมใช่แล้วรู้หรือเปล่าว่าอาหารชนิดไหนบ้างที่มียาฆ่าแมลงก็พอรู้นะแต่มันก็รู้ไม่เยอะไหนช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยดีได้เลยอย่างแรกนะอันนี้เป็นอาหารชนิดหลักเลยอะไรหรอปลาร้าไม่รู้จักนะได้ยังไงกินทุกวันวิแรงนะไม่เคยนะแอบตลอดนี่นะคะปลาร้าที่มียาฆ่าแมลงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกออร์แกโนฟอสเฟตอ๋อไอพิษที่ตัวที่เธอบอกมาเมื่อกี้ไงใช่แล้วใช่นอกจากจะมีปลาร้านะก็จะมีปลาเค็มปลาเค็มด้วยเหรอฉันชอบกินมากเลยนะเนี่ยอร่อยใช่แบบข้าวร้อนปลาเค็มก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับอาหารตากแห้งเนื้อแห้งปลาแดดเดียวแล้วพิษมันมาแบบก็อย่างที่เคยพูดนะว่าตอนที่วิธีการผลิตอ่ะก็คือตอนที่เอาไปตากแมลงวันมาตอมเขาก็จะฉีดทีเนี้ยมันก็จะโดนแล้วก็ไม่ได้ไปล้างไปทำอะไรถึงจะแบบล้างทำความสะอาดก็จะมีสารตกค้างก็เหมือนกับว่าเรากินอาหารที่มียาฆ่าแมลงเข้าไปด้วยเต็มหนีผักมาเจอเนื้ออีกนะเนี่ยแย่ใช่แล้วทีนี้นะปลากรรมวิธีของมันเนี่ยคือการเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยทำยังไงล่ะก็คือเดี๋ยวนี้เนาะในปัจจุบันนะอันตรายมันก็แฝงมาจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการขับรถการขับราแม้กระทั่งอาหารการกินของเราทุกวันนี้ผักผลไม้ที่เรากินอ่ะคือเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีสารพิษเราก็กลัวแต่เนี่ยดันมาเจอในเนื้อสัตว์อีกมันแย่มากเลยใช่หนักมากเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อเนื้อสัตว์แปรรูปพวกปลาเค็มปลาร้าทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องเลือกร้านที่ดูสะอาดสะอ้านหน่อยดูมีมาตรฐานดูมีคุณภาพเวลาเราซื้อปลาเค็มปลาตากแห้งหรือว่าพวกกุ้งแห้งเนี่ยเราก็เลือกร้านที่มีแมลงวันตอมเล็กน้อยเพราะว่าอันนั้นน่ะคือสื่อของความปลอดภัยเลยว่ามันไม่มีสารกันแมลงสารพิษยาฆ่าแมลงอะไรแน่ๆอ๋อคือมันไม่มียาฆ่าแมลงใช่แมลงมันก็เลยไม่กลัวแต่ถ้าร้านไหนมีก็คือว่ามันจะไม่มีแมลงวันเลยเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราควรหลีกเลี่ยงการซื้ออาหารจำพวกนี้ในร้านอาหารในร้านค้าประเภทนี้เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของเราที่ดีโอเควันนี้ก็แค่นี้เนาะวันนี้ก็ได้ความรู้มากเลยนะคะเนี่ยมีความสุขสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องนี้